ก็เรื่องของประชาธิปัตย์ไม่ใช่มาถามผมไปถามประชาธิปัตย์ วันนี้ก็มาฟ้องเป็นสัดส่วนของประชารัฐก็แล้วแต่กรรมการ แล้วท่านมองว่าเราควรซื้อในการส่งมา ความจริงมันดำเนินการไปหมดแล้วนะทางด้านเอกสารทางด้านพรบก็ออกเดินหมดแล้วเราคิดว่าควรซื้อไหมเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์นะ แล้วความจำเป็นอย่างยิ่งเลย ทางพรรคเพื่อไทยออกมาขอให้เปิดเป็นหนังสือมอบอำนาจ เขาก็คง อะไร ทางเพื่อไทยออกมาให้เราเปิดเผยจริงๆ เปิดได้อยู่แล้วเปิดได้อยู่แล้ว ก็คือยืนยันว่ามีหนังสือมอบอำนาจ มีอยู่แล้วมีหมด ไม่จำเป็นต้องเปิดการชะลอ เราเรื่องของการจ่ายเงินอย่างเดียว ชะลอเรื่องการจ่ายเงิน ยิ่งอย่างเดียวเรื่องอย่างเดียวก็ทำไงได้ก็เป็นประชาชนนะครับก็เพราะเรื่องยุทธศาสตร์เองทางกองทัพเรือเขานั่นมานานแล้วนะเขาเกี่ยวกับมานานแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านก็มีเรือดำน้ำด้วยกันนะก็ลงไปถามคนก่อนไม่มี กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากดิว18กันนะคะ